ผู้ชำนาญการชุดถอดทำลายอำมพันธ์ถูกบรรจุมอบยังหน่วยชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเคลื่อนที่กองทัพเรือสหรัฐ U.S. Navy's EOD Mobile Unit 6 ภายใต้ EOD Group 2 เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการฝึกอาวุธปืนเล็กณสนามยิงปืนในเวอร์จิเนียบีชรัฐเวอร์จิเนียซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกตามวงรอบมาตรฐานก่อนการเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังเป็นหมวด United States Navy Explosive Ordnance Disposal Technicians ทำหน้าที่ดูแลสรรพาวุธทุกประเภทอย่างปลอดภัยรวมถึงระเบิดแสวงเครื่องเคมีชีวภาพและนิวเคลียร์พวกเขาดำเนินงานทั้งตำแหน่งบนบกและใต้น้ำการพิสูจน์ทราบวิธีการทำให้ปลอดภัยและการกู้หรือการทำลายอาวุธยุทโธปกรณ์ในประเทศและต่างประเทศพวกเขาดำเนินการทำลายอาวุธอันตรายดอกไม้ไฟและวัตถุระเบิดที่ถูกส่งกลับจากภาคพื้นโดยใช้เทคนิคการระเบิดรุนแรงและการเผาพวกเขาเข้าวางกำลังเป็นส่วนหน้าและบูรณาการอย่างเต็มที่กับผู้บัญชาการรบหน่วยปฏิบัติการพิเศษและหน่วยสงครามต่างๆภายในกองทัพเรือนาวิกโยธินกองทัพอากาศและกองทัพบกพวกเขายังถูกเรียกตัวมาสนับสนุนหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของทหารและพลเรือนเช่นเดียวกับหน่วยสืบราชการลับภารกิจของช่างเทคนิค EOD จะนำพวกเขาไปสู่ทุกสภาพแวดล้อมและทุกสภาพอากาศในทุกส่วนของโลกพวกเขามีสินทรัพย์มากมายที่พร้อมสำหรับการบรรลุภารกิจตั้งแต่อุปกรณ์ดำน้ำประเภทสกูบ้าดำน้ำลึกที่ใช้อุปกรณ์ช่วยหายใจติดกับตัวลงไปใต้น้ำแบบวงจรปิดและเปิดและผิวน้ำไปจนถึงการแทรกซึมทางอากาศจากเครื่องบินปีกตรึงและการลงเชือกเร่งด่วนทางยุทธวิธีการโรยตัวการควบคุมการลงจากเนินสูงชันเช่นโขดหินและการลาดตระเวนพิเศษแทรกซึมถอนตัวจากเครื่องบินแบบปีกหมุนไปจนถึงเรือเล็กและยานเกราะสายพานลำเลียงกระบวนการฝึกอบรม EOD เริ่มต้นด้วยการฝึกเตรียมความพร้อมเป็นเวลา3 สัปดาห์ที่ Naval Station Great Lakes Illinois ผู้สมัครรับการคัดเลือกจะทำการพัฒนาทักษะการว่ายน้ำระยะไกลและการปรับสภาพร่างกายจากนั้นผู้สมัคร EOD จะเข้าร่วมการฝึกอบรมที่เข้มงวดเพิ่มเติมอีก51 สัปดาห์การฝึกของพวกเขาเริ่มต้นด้วยโรงเรียนดำน้ำ9 สัปดาห์ที่จัดขึ้นณศูนย์ฝึกดำน้ำและกู้ภัยกองทัพเรือ Naval Diving and Salvage Training Center NDSTC ในปานามาซิตี้ฟลอริดานอกจากการเรียนรู้วิธีดำน้ำแล้วผู้สมัครยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ประเภทต่างๆและฟิสิกส์ของการดำน้ำกระบวนการทำงานของร่างกายขั้นพื้นฐานสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันหลังจากสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนสอนดำน้ำผู้สมัครจะย้ายไปเรียนที่โรงเรียนถอดทำลายสรรพาวุธวัตถุระเบิดกองทัพเรือ Naval Explosive Ordnance Disposal School ที่ฐานทัพอากาศเอ็กลินในฟอร์ตวอลตันบีชฟลอริดาการฝึกอบรมนี้แบ่งออกเป็นสรรพาวุธเฉพาะประเภทได้แก่ Demolition Division การทำลายรวมไปถึงการฝึกวิธีการตั้งค่าระเบิดแบบต่างๆ Tools and Methods Division สอนการใช้เครื่องมือและวิธีการต่างๆในการทำงาน EOD Core Division สอนพื้นฐานการทำงาน EOD Ground Ordnance Division เน้นไปที่กระสุนวัตถุระเบิดและลูกระเบิดมือ Air Ordnance Division เน้นที่ลูกระเบิดและขีปนาวุธ Implosive Explosive Device IED ระเบิดแสวงเครื่องรวมไปถึงระเบิดทำเองหรือ Homemade Bomb Biochem Division รวมบทเรียนเกี่ยวกับสารชีวภาพสิ่งที่ทำให้เกิดโรคทางชีวภาพและสารเคมีต่างๆใช้เป็นอาวุธสงครามที่อาจเป็นพิษต่อร่างกายมนุษย์หรือทำให้เกิดโรค Nuclear Ordnance Division ครอบคลุมฟิสิกส์นิวเคลียร์ขั้นพื้นฐานและการตรวจสอบรังสีและกระบวนการใดๆที่จะลด
หรือขจัดการเปื้อนของสารกัมมันตรังสีออกจากพื้นผิวนั้นๆโดยอาจใช้กระบวนการทางกายภาพเคมีกลศาสตร์และไฟฟ้าเคมี Underwater Ordnance Division ให้ความสำคัญตอร์ปิโดและวัตถุระเบิดใต้น้ำอื่นๆตลอดจนเทคนิคการค้นหาใต้น้ำทุกส่วนจะสอนวิธีการทำให้ปลอดภัยหรือปลดชนวนวัตถุระเบิดเมื่อเสร็จสิ้นการฝึกอบรม EOD ขั้นพื้นฐานผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนจะเข้าร่วมหลักสูตรส่งทางอากาศขั้นพื้นฐาน Basic Airborne ระยะเวลา3 สัปดาห์ที่ฟอร์ตเบนนิงจอร์เจียซึ่งผู้สมัครจะมีคุณสมบัติเป็นนักกระโดดร่มชูชีพขั้นพื้นฐาน Basic Parachutist หลังจาก Jump School การฝึกจะดำเนินต่อไปที่ Gulfport รัฐมิสซิสซิปปีต่อไปอีก4 สัปดาห์ซึ่งประกอบด้วยการฝึกอาวุธรวมถึงการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากการรบขั้นตอนสุดท้ายของการฝึก EOD คือการฝึกยุทธวิธี EOD 3 สัปดาห์ที่ฐานทัพเรือสะเทินน้ำสะเทินบกในซานดิเอโกซึ่งจะประกอบด้วยการแทรกซึมทางเฮลิคอปเตอร์การลงเชือกเร่งด่วนทางยุทธวิธีประกอบอาวุธการโรยตัวการแทรกซึมทางน้ำด้วยเฮลิคอปเตอร์และการลาดตระเวนพิเศษแทรกซึมถอนออกการฝึกอาวุธปืนเล็กอาวุธยุทโธปกรณ์ยุทธวิธีหน่วยขนาดเล็กอาวุธการป้องกันการนำทางบกและการลาดตระเวนและการสื่อสารทางยุทธวิธีดาวเทียมและสัญญาณวิทยุย่านความถี่สูงเมื่อเสร็จสิ้นการฝึกอบรม EOD ผู้สำเร็จการศึกษาจะได้รับมอบหมายให้ประจำหน่วยเคลื่อนที่ EOD ซึ่งพวกเขาจะได้รับการฝึกภาคปฏิบัติขั้นสูงและประสบการณ์ในฐานะสมาชิกของหมวดกองร้อยสนับสนุนปฏิบัติการนอกประเทศการรบ Combat Expeditionary Support หมวดกองเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีปฏิบัติการนอกประเทศกองร้อยปฏิบัติการพิเศษและกองร้อยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทางทะเล Marine Mammal Companies The U.S. Navy Marine Mammal Program เป็นโครงการที่บริหารงานโดยกองทัพเรือสหรัฐซึ่งศึกษาการใช้งานทางทหารของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลโดยเฉพาะโลมาปากขวดและสิงโตทะเลแคลิฟอร์เนียและฝึกสัตว์ให้ปฏิบัติงานต่างๆเช่นการป้องกันเรือและท่าเรือการตรวจจับทุ่นระเบิดการทำลายและการกู้คืนยุทธภัณฑ์ U.S. Navy Production Division Defense Media Activity Video by Austin Rooney เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์